พี่น้องเคยสังเกตไหมครับว่าทุกวันเนี้ยหันไปทางไหนใครๆก็พูดถึงแต่เรื่อง AI หรือเจ้าหุ่นยนต์สมองกลแต่ก่อนเราอาจจะคิดว่าโอ้ยเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องของพวกฝรั่งพวกคนกรุงเขาคุยกันแต่เดี๋ยวก่อนวันเนี้ยแอดไปเจอข่าวหนึ่งจากประเทศจีนตอนเนี้ยที่เมืองฉงชิ่งเขามีการตั้งทีมงานสมองกลสุดล้ำขึ้นมาทำงานแทนคนแล้วครับที่สำคัญคือแต่ก่อนเนี่ยงานบางอย่างต้องใช้เวลาทำกันเป็น3 วันเต็มๆแต่ตอนเนี้ยเจ้าสมองกลพวกเนี้ยใช้เวลาทำแค่ครึ่งวันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้เดี๋ยวแอดจะพาไปบุกศูนย์วิจัยและพัฒนาของบริษัทสร้างแอปพลิเคชันและโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งหนึ่งในเมืองฉงชิ่งประเทศจีนครับพี่น้องภาพที่เราคิดในหัวของบริษัทคอมพิวเตอร์ยุคก่อนเนี่ยคือต้องมีคนนั่งหน้าคอมพิวเตอร์หลายสิบหลายร้อยคนครับผมตอนที่แอดเคยทำงานในกรุงเทพเนี่ยเป็นนักพัฒนาโปรแกรมก็ภาพประมาณนี้เลยครับก็คือมีคนนั่งเต็มห้องเป็น10เป็นร้อยแต่ละคนก็จะมีคอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊กแล้วก็ทำงานของแต่ละคนไปครับก็ประมาณว่านั่งพิมพ์ตัวหนังสือที่เขาเรียกกันว่าโค้ดนะครับกันทั้งวี่ทั้งวันหรือบางทีก็ทั้งคืนด้วยครับแต่ตอนเนี้ยไม่ใช่แล้วในห้องทำงานนั้นน่ะเขามีสิ่งที่เรียกว่าทีมงานสมองกลระดับหัวกะทิหรือ AI Super Team ทำงานร่วมกันอยู่3ตัวครับแม่นแล้วครับฟังบ่ผิดเป็นเจ้าสมองกล3ตัวที่แบ่งหน้าที่กันทำเหมือนคนเป๊ะๆไหมตัวที่1เนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้จัดการฝ่ายวางแผนหรือที่เขาเรียกว่า Product Manager นะครับคอยคิดว่าแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมเนี่ยต้องทำอะไรได้บ้างหรือหน้าตาคนเป็นแบบไหนตัวที่2ครับทำหน้าที่เป็นผู้จัดการฝ่ายคุมงานหรือ Project Manager คอยแจกจ่ายงานคุมเวลาคุมขั้นตอนไม่ให้หลุดเป้านะครับและตัวที่3คือทำหน้าที่เป็นผู้จัดการฝ่ายเทคนิคหรือ Technical Manager คอยตรวจสอบความถูกต้องและคุมเรื่องระบบหลังบ้านครับทีนี้แล้วคนหลายอยู่ที่ไหนวิศวกรที่เป็นคนจริงๆตอนเนี้ยลดบทบาทกลายมาเป็นแค่ผู้ดูแลหรือผู้คุมงานเท่านั้นเองครับผมพี่น้องลองนึกภาพเหมือนเราเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถด้วยครับแต่ก่อนเนี่ยเราต้องลงไปมุดใต้ท้องรถขันน็อตเองทุกตัวแต่ตอนเนี้ยเรามีหุ่นยนต์3ตัวเนี่ยคอยซ่อมให้หมดส่วนเราเนี่ยยืนกอดอกถือกาแฟคอยคุมงานว่ามันขันน็อตแน่นดีไหมแค่นั้นเลยครับผมโอ้คือดีแท้วิศวกรเขาเล่าให้ฟังว่าคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องตอนเนี้ยสามารถสั่งให้จัดการงานได้สารพัดรูปแบบไม่ว่าจะสร้างหน้าตาแอปพลิเคชันสวยๆทำระบบจัดเก็บข้อมูลหลังบ้านหรือแม้กระทั่งการตรวจสอบหาจุดผิดพลาดตัวเขาเองเนี่ยมีหน้าที่แค่คอยกดดูความเรียบร้อยเฉยๆงานไหนที่แต่ก่อนเคยใช้เวลาทำ3 วันเต็มๆเนี่ยตอนนี้เหรอครับครึ่งวันก็เสร็จแล้วหายไปเกินครึ่งเลยครับคนที่อยู่ในวงการเนี่ยเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าตอนเนี้ยในประเทศจีนเนี่ยการใช้เครื่องมือสมองกลอัจฉริยะแบบเนี้ยมันขยายตัวรวดเร็วมากมันทำได้ตั้งแต่ช่วยคิดช่วยเขียนคำสั่งไปจนถึงตรวจสอบความถูกต้องของระบบเรียกว่าทำแทนคนไปแล้วเกือบ 100% ในขั้นตอนการผลิตครับว้าว ครอบคลุมตั้งแต่การจัดระเบียบข้อมูลการเชื่อมต่อระบบไปจนถึงขั้นตอนการทดสอบทั้งหมดป้าดเบิร์ดเหรอครับอาชีพโปรแกรมเมอร์ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือเรื่องนี้ไม่ใช่แค่บริษัทเอกชนทำกันเล่นๆครับพี่น้องบริษัทจีนที่ปักกิ่งเขาเอาจริงมากเขาได้วางแผนที่นำทางระดับชาติที่เรียกว่าแผนพัฒนาสมองกลอัจฉริยะ plus หรือ AI plus roadmap โดยตั้งเป้าหมายเอาไว้ชัดเจนเลยว่าภายในปีคศ2027หรืออีกแค่ปีเศษๆข้างหน้าเนี่ยอุตสาหกรรมหลักๆ6ด้านของประเทศจีนจะต้องมีการนำเจ้าสมองกลเนี่ยไปใช้ได้ถึง 70% ย้ำนะครับว่า 70% คือเกือบทั้งหมดของระบบขับเคลื่อนประเทศเขาเลยครับพี่น้องครับถ้ายกเรื่องนี้มาวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกสิ่งที่จีนกำลังทำอยู่เนี่ยมันคือการปฏิวัติวิธีการทำงานของโลกยุคใหม่เลยครับการที่เขาเนี่ยสามารถย่นเวลาจาก3 วันเหลือแค่ครึ่งวันได้เนี่ย
รียบเสมือนแต่ก่อนหมู่บ้านเราเนี่ยเกี่ยวข้าวในนา10 ไร่ต้องระดมคนทั้งหมู่บ้านมาช่วยกันลงแขกเกี่ยวอยู่3 วันเต็มๆเสียทั้งค่าเหล้าค่ายาค่ากับข้าวเลี้ยงดูปูเสือแต่วันดีคืนดีมีคนขับรถเกี่ยวข้าวล้ำยุคคันใหญ่เข้ามาวิ่งปรีดเดียวครึ่งวันเสร็จเข้าออกมา100 ถังเนียนกิ๊บซึ่งแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้คือต้นทุนมันก็จะถูกลงแบบถล่มทลายเมื่อใช้คนน้อยลงใช้เวลาน้อยลงต่อไปการสร้างแอปพลิเคชันหรือระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยเช่นการสร้างระบบจัดการร้านค้าหรือเทคโนโลยีต่างๆจะมีราคาถูกลงมากใครๆก็จะเข้าถึงได้บริษัทไหนที่ยังใช้คนนั่งทำงานแบบเดิมๆเนี่ยจะเจ๊งครับเพราะคู่แข่งที่ใช้สมองกลเนี่ยเขาจะส่งงานได้เร็วกว่าเป็น10 เท่าและในเมื่อเจ้าสมองกลน่ะมันทำงานยากๆให้หมดแล้วสิ่งที่จะตัดสินว่าใครชนะคือใครมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีกว่าหรือเข้าใจปัญหาของคนได้ดีกว่านั่นเองด้วยครับทีเนี้ยตัดภาพกลับมาดูฝั่งรัฐบาลไทยเราบ้างเด้อจากข้อมูลที่แอดเนี่ยพอจะหาเจอนะครับตอนเนี้ยเขามีการจัดงบประมาณทั้งในและนอกแผนรวมกันกว่า 25,000 ล้านบาทครับเดินหน้าแผนปฏิบัติการปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติอย่างเป็นทางการแล้วครับไม้เด็ดที่เขากำลังทำอยู่ตอนเนี้ยไม่ใช่การไปสร้างหุ่นยนต์แข่งกับจีนเด้อแต่คือการตั้งศูนย์รวมความเชี่ยวชาญด้าน AI หรือ Center of Excellence กระจายออกไป9 แห่งทั่วประเทศเพื่อเอาเจ้าสมองกลเนี่ยไปอัปเกรดระบบหลักๆของบ้านเราโดยตรงเช่นระบบประมวลผลภาครัฐการจับมือพัฒนาโมเดลภาษาไทยเพื่อความมั่นคงและเอา AI เนี่ยไปฝังไว้ในระบบบริการสาธารณสุขและการท่องเที่ยวเพื่อช่วยทุนแรงคนทำงานเรียกว่าแผนของรัฐบาลไทยตอนนี้เน้นไปที่การเตรียมโครงสร้างพื้นฐานและการดึงเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมที่เราถนัดเพื่อหวังจะยกระดับความปลอดภัยและเพิ่มรายได้ให้ประเทศในระยะยาวนั่นเองด้วยครับพี่น้องประเทศไทยเรามักจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากจีนถ้าจีนเขาสามารถผลิตของใหม่ล้ำๆออกมาได้ในราคาที่ถูกลงและเร็วขึ้นต่อไปเนี่ยเทคโนโลยีเหล่านี้จะทะลักเข้ามาในไทยเหมือนสินค้าแฟชั่นสินค้าราคาถูกในแอปส้มแอปน้ำเงินที่เรากดซื้อกันทุกวันนี่แหละครับระบบการทำงานในบริษัทใหญ่ๆในไทยเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนไปใช้ระบบสมองกลตามเขาไม่งั้นจะสู้ราคาสินค้าจากต่างประเทศไม่ได้เลยเด้อลูกหลานบ้านเราที่อุตส่าห์ส่งเสียให้เรียนสายคอมพิวเตอร์สาย IT หวังว่าจะจบมาเป็นมนุษย์ทองคำเงินเดือนแพงๆต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วด้วยครับถ้าเรียนมาเพื่อแค่นั่งพิมพ์คำสั่งตามที่เขาสั่งซึ่งเจ้าสมองกลทำได้เร็วกว่าครึ่งวันเสร็จลูกหลานเราก็อาจจะตกงานได้ง่ายๆหรือถ้ามีงานทำก็อาจจะได้ค่าจ้างที่น้อยลงเพราะต้องแข่งกับหุ่นยนต์มันจะเกิดภาวะเงินฝืดเคืองหายากในกลุ่มแรงงานสายเนี่ยถ้าไม่รีบปรับตัวด้วยครับผมสรุปคือเรื่องของเจ้าสมองกลอัจฉริยะที่จีนกำลังเร่งสปีดใช้อยู่ในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วเด้อมันกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลกและเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราเร็วๆนี้ของแท้แน่นอนครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ